กราบสวัสดีครับทุกคนค่ะวันนี้ก็สัญญาวันนี้ก็อากาศแบบว่าน่านอนมากเลย ครึ้มฝนตก นะคะทุกคนวันนี้สัญญาก็อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาจะยำขนมจีนกินค่ะทุกคนค่ะยำขนมจีนกินกันค่ะ วันนี้ฝนตกหนักก็คืนนี้ก็ไปนอนที่บ้าน กลับบ้านภูมิลำเนาเหมือนเดิม นะคะทุกคนเดี๋ยวมายำขนมจีนกินกันค่ะก็ใส่พริกป่นนะคะทุกคนเอาเผ็ดไหมเธอนิดนึงยำขนมจีนลุยเจ็บพลังเลยแล้วทราบก็บอกมาน้ำปลาร้านะครับคนขาน้ำปลาลงไปค่ะว่าน่าจะตกทั้งวันน้ำปลานิดนึงเอาซีผงนัวไม่มีเลยจ้ะผงนัวผงนัวนี้ขาได้ที่ไหนล่ะคะนั่นไงคุณขาวขาวจะยกให้นะยังมะพร้าวสดได้มะนาวค่ะฝนตกค่ะฝนตกหนักค่ะทุกคนค่ะฝนตกหนักจ้ามะนาวใส่มะนาวนะคะฝนตกก็เสียงแบบว่ารบกวนหน่อยนะคะทุกคนค่ะเป็นธรรมชาติทุกคนรบกวนว้ายหนักมากเลยอ่ะฝนหนักมากเสียงดังหนักมากเลยฝนน่ะแล้วก็สัญญาจะใส่ปลาทูใส่ผงวิเศษครับทุกคนผงวิเศษนี่ผงวิเศษลงไปนะคะอย่างกินกับบ้านๆนี่แหละทุกคนส่วนยาจะใส่ดอกหอมนี่นะคะดอกหอมลงไปนะคะทุกคนนี่อย่างแบบง่ายๆง่ายๆค่ะทุกคนใส่น้ำจีนใส่น้ำจีนลงไปแซ่บนะคะลูกค่ะลูกเจ้านะคะเอาลงไปเอาเลยค่ะโอ้ตายแล้วดูสิคะทุกคนค่ะมันน่ากินนะพ่อใส่ปลาทูไม่มีข้าวคั่วค่ะอยู่ทุ่งนาไม่มีข้าวคั่วค่ะทุกคนค่ะสัญญาเขาชิมก่อนนะชิมก่อนทุกคนปลาโยนหนูขอน้ำตาลหน่อย
ำตาลนิดนึงจะแซ่บจะนัวมากเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยครับทุกคนมากินกันเลยเนาะจานอยู่นี่ มันใส่คลิปไงต้องชนมือกันแน่ๆเลยไม่ชนหรอกเดี๋ยวป้าใส่เนี่ยใส่จานมาครับพี่น้องเดี๋ยวจะกินกับแรดิสด้วยนะครับ อร่อยแซ่บเบอร์ลูกค้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวผักนะคะก็มีแรดิสนะคะทุกคนออกเปรี้ยวๆนะอร่อยแล้วเอาเมนูแรดิสผักชีลาวนั่นแรดิสผักชีลาวนี่ผักชีลาวทุกคนอันนี้ลงพยาบาลนี่ก่อนเลยจับผักไม่ได้วางสิขอบคุณค่ะแรงมากเลยผมไก่จูอร่อยดีดีนะฝนตกไม่มีลมถ้ามีลมเราอยู่ไม่ได้หรอกเปียกหมดแถวนี้ตกแล้วไม่ตกปล่อยมันเดี๋ยวใหม่
ต้นเป้งๆเลย อืม ซื้อตลาดนัดมานั่นเนี่ย เนาะ กำละ10 บาทกำ20ก็เลยเอากำเดียวตัวกินไม่หมด เยอะแยะ อืม บ้านเราผักมันไม่แพงเนาะมาด้วยพี่น้องอร่อยแท้ไม่สนใจเหรอ พรุ่งนี้ก็กินได้แล้ว กินนมดิบ เฮ้ย อยากสบายเลย มันเฮิงดีเนาะแต่ดาโมติเตเดอร์เดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวก่อน มันหืน ไม่ไงเรียนเกียร์ นุ่ย เอ้ยว่า ฟันไม่ดีมันลื่นหมดฟันนะ จริง อืมอืมพอแก่ไปอ่ะฟันจะไม่สามัคคีกันแล้ว เอาปลาทูไหม เจ๊ นี่ก็ยำใส่ปลาทูด้วยนะ ก็จะได้แล้วไงเป็นรายการเนี่ย อร่อยค่ะอืมคนตั้งแต่ตีเท่าไหร่ตี 5เหรอทนตั้งแต่ตี 5ค่ะฝนตก เขาบอกว่ากรมอุตุฝนตกก็ปกจริงๆอะ ถึงวันที่ ฮะ ถึงวันที่แล้ว ไม่รู้เหมือนกัน12เหรอลวกปากแล้ว นี่ตีสเน็กแห้งหมดฟอแล้วเนี่ย บาทเอง ถั่ว ถ้าฝนตกขายไม่ได้นะ อืม
ผักอะไรผักชีหมดแล้ว แค่นี้แหละขึ้นแบบนี้แหละปากเป็นร้อนไม้ด้วยนิดหนึ่งกินเผ็ดเกินมองไม่ออกกับไข่เนอะ อะไร ลอง ฮะโอ้ทุกคนนะเดี๋ยวลาจากก่อนนะคะ ทุกคนค่ะกินไม่หมดก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแซ่บๆวันนี้ฝนมันตกค่ะ